ชมว่าก็ชัดเจนแหละว่าใครเหมือนใครก็ดูออกแหละทั้งหน้าตาแล้วก็ทั้งคาแรคเตอร์ก็จะเป็นยุที่จะแบบเหมือนค่อนข้างติดพ่อแล้วก็อยากโตอยากเท่อยากแบบเนี่ยก็จะแบบทำเป็นฟังข่าวอย่างเงี้ยทำเป็นฟังข่าวร่างสายฟ้าล่ะค่ะสายฟ้าเหมือนใครเหมือนพ่อเหมือนกันสายฟ้าก็เหมือนนั่นเพราะว่าเขาถ้าจะมาทางชมมากกว่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความคิดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะมีความเป็นศิลปินมีความเป็นศิลปินกว่าอะไรเงี้ยความสนใจเขาอะไรเงี้ยก็จะยังเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของเด็กแล้วก็เป็นเรื่องของจินตนาการอะไรเงี้ยเยอะอ่ะก็น่าจะไปทางนั้นเจ๊เกลล่ะเจ๊เกลเหมือนใครอะคะเจ๊เกลก็เหมือนทุกอย่างรวมกันเหมือนทุกคนรวมกันเนี้ยแต่ว่าชมว่าอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งอ่ะให้มันชัดกว่านี้ค่ะว่าจะไปทางไหน